สวัสดีครับสวัสดีครับผมตอนนี้นะครับเรากำลังรอให้ทุกท่านนะครับเข้ามาดูไลฟ์ในครั้งนี้นะครับวันนี้ก็เตรียมบทเพลงเพราะๆนะครับมามอบให้กับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่หายหน้าหายตานะครับไปเกือบครึ่งเดือนเลยนะครับเดือนหนึ่งครึ่งเดือนนะครับผมเพราะว่าเนื่องจากมีติดภารกิจนะครับในเรื่องเรียนด้วยนู่นนี่นั่นเลยนะครับวันนี้ก็ทำตามสัญญาแล้วนะครับที่หลายๆคนบอกว่าอยากจะให้มาไลฟ์บ่อยๆนะครับผมวันนี้ก็ได้ทำการเลือกเพลงนะครับหลายบทเพลงเลยมารอให้ทุกท่านได้ฟังนะครับก็ตอนนี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะครับก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนการแชร์นะครับก็เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเพิ่มเป็นตัวแอคทีฟนะครับให้กับ Facebook นะครับลดการปิดกั้นการมองเห็นนั่นเองนะฮะแล้วก็เผื่อใครนะครับแบบไม่มีอะไรทำนะครับก็มาก็เขาเรียกอะไรเหมือนจะได้มาฟังเพลงนะครับแบบไม่รู้เพลงอ่ะเพราะนะครับแต่คนร้องไม่รู้เพราะหรือเปล่านะครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้19คนแล้วนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมก็ตอนนี้นะครับถ้า20คนแล้วนะเดี๋ยวเราจะเริ่มร้องเพลงแรกเลยนะครับวันนี้ก็เตรียมมาทุกยุคเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกกรุงนะครับผมไทยสากลนะครับแล้วก็เพลงลูกทุ่งนะครับแล้วก็เพลงป๊อปนะครับที่เพิ่งมีการเขาเรียกเหมือนรีลิสหรือปล่อยมาเมื่อไม่กี่อาทิตย์นั่นเองนะครับ27คนแล้วนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมมาเรามาเริ่มร้องเพลงแรกกันเลยนะครับเพลงแรกนะครับก็วันนี้เลือกบทเพลงของอาสุเทพนะครับมาร้องชื่อเพลงว่าเสน่หานั่นเองครับมาฟังกันเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์เยอะด้วยนะครับผมความรักเอ่ยจะมาหรือไรมาดนจิตมาดนใจเสน่หารักนี้จริงจากใจหรือเปล่าหรือจะรู้จักบทเพลงนี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ให้อีกด้วยนะครับกดหัวใจให้ด้วยนะครับสงสารใจฉันบ้างหวานอย่าสางรอยช้ำซ้ำเป็นรอยซ้อนรักแรกช้ำน้ำตานอง
ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตายขอบคุณครับผมเพลงแรกนะครับที่จบไปนะครับเพลงเสน่หานะครับลืมชื่อเพลงเฉยเลยนะครับผมก็เป็นบทเพลงที่ผมเนี่ยฟังตั้งแต่เด็กเลยนะครับก็เรียกว่าคือเหมือนแบบเราโตขึ้นมาใช่ไหมครับเราก็จะเป็นบทเพลงที่เหมือนได้ยินผ่านหูนะครับจากคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะครับแล้วก็ญาติๆนะครับเปิดให้ฟังนะครับเพลงเสน่หานี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ร้องยากนะครับผมร้องยากเลยนะเพราะว่าเป็นเพลงปราบเซียนเหมือนกันเหมือนจะร้องง่ายนะครับแต่ก็ร้องยากอยู่นะครับผมมาขออ่านคอมเมนต์หน่อยนะครับวันนี้นะครับมีคนทักเกี่ยวกับเรื่องเสื้อหลายคนเลยนะครับเสื้อใส่แล้วดูสีสันนะครับดูคัลเลอร์ฟูลนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนคลับนะครับผมขอบคุณพี่กุลนะครับที่เอาเสื้อตัวนี้มาให้เอฟเมื่อวันที่16นะครับแล้วก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนผมไม่ปกติเป็นคนไม่ค่อยมีเสื้อผ้าสีที่มันคัลเลอร์ฟูลอยู่แล้วอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยแบบเขาเรียกอะไรเหมือนคุณแม่บอกว่าให้นำมาใส่เลยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้แบบว่าทำให้คนดูรู้สึกแบบสบายตาขึ้นอะไรเงี้ยปกติก็จะเป็นสีพื้นๆอะไรเงี้ยนะฮะตอนนี้นะครับตอนนี้50คนแล้วนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับเพื่อการเสียเวลานะครับก็สไตล์เอฟนะครับพูดมากเดี๋ยวคนดูหายนะครับผมเรามาร้องเพลงกันต่อเลยนะครับเพลงต่อไปนะครับผมก็เชื่อว่าทุกท่านน่าจะรู้จักกันนะครับผมชื่อเพลงว่าทุ่งรวงทองนะครับเป็นเพลงของอาชลินธนนครนะครับนันทนครครับขออภัยครับเพลงนี้ผมก็ไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนนะครับเพลงนี้ผมฟังพี่ภูนะครับจากในอัลบั้ม The Golden Song นะครับที่อัลบั้มแล้วก็รู้สึกชอบก็เลยนำมาร้องให้ทุกท่านได้ฟังวันนี้นะครับทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงทองเห็นข้าวออกรวงหน้ามองดุจแสงทองสีแห่งศรัทธาพี่มาได้ย้อนนฤมลนวลน้องบ้านนาถึงจะสวยตามประสาก็โสภาเหนือกว่านางใดทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงทองน้ำเปี่ยมอยู่เต็มฝั่งคลองเช่นพี่รักน้องเปี่ยมหรือไทยสะพานเชื่อมคลองเหมือนพี่กับน้องเชื่อมใจถึงอยู่แสนไกลแค่ไหนเชื่อมหัวใจให้สมปองเยือนถึงถิ่นน้องเอ๋ยอย่าหมิ่นน้ำใจเพื่อนใหม่จะมองขออยู่ขอตายจนวันสุดท้ายกับน้องให้ทุ่งรวงทองนี่เป็นเจ้าของเรือนตายทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงทองแม้นหากขาดพี่ขาดน้องทุ่งรวงทองก็หมดความหมายพี่มาจากกรุงไม้มุ่งมาหาเพื่อนตายรับปากรักพี่ได้ไหมโอ้ขวัญใจทุ่งรวงทองขาดน้องทุ่งรวงทองก็หมดความหมายพี่มาจากกรุงไม้มุ่งมาหาเพื่อนตายรับปากรักพี่ได้ไหมโอ้ขวัญใจทุ่งรวงทอง
ผมทุ่งโรงทองนะครับที่จบไปนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เอฟด้วยนะครับเพื่อเป็นการสร้างอินเตอร์แอคทีฟนะครับให้กับ Facebook ของเอฟนะครับเผื่อหลายคนนะครับแบบอยากจะเข้ามาฟังเพลงนะครับแต่ว่าเขาไม่เห็นนะครับไม่มีการแจ้งเตือนก็ทุกท่านสามารถช่วยเอฟนะครับด้วยการแชร์ออกไปเยอะๆหลายๆคนเลยนะครับแล้วก็เพลงที่ผมเตรียมมาวันนี้นะครับบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับผมร้องยังไงก็ไม่หมด แล้วก็เพื่อการเสียเวลานะครับผมขอประชาสัมพันธ์นะครับถ้าทุกท่านสังเกตนะครับก็จะเห็นว่าเอฟเนี่ยเขาเรียกอะไรนะเหมือนคล้องแมสทำไมนะครับผมนี่ผมขออวดเลยนะครับแมสเป็นแบบนี้นะครับแมสก็เป็นแมสหน้ากากผ้านะครับรักเอฟนะครับผมก็วันนี้นะครับที่เพจของเอฟรัตพงศ์นะครับก็อยากจะมาเชิญชวนทุกท่านนะครับผมร่วมกันทำบุญนะครับโดยเราได้จัดทำหน้ากากผ้ารักเอฟนะครับเพื่อจำหน่ายแล้วก็จะนำรายได้ทั้งหมดนะครับหลังจากที่หักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับไปมอบให้กับมูลนิธินะครับเด็กพิการนะครับเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาเด็กพิการนะครับให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปนะครับจำหน่ายนะครับในราคา189 บาทนะครับรวมค่าจัดส่งแล้วด้วยนะครับผมก็สามารถสั่งซื้อนะครับได้ที่เพจ F รัตพงศ์นะครับผมจนถึงวันที่5 มีนา 2564นี้นะครับผมยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับเข้าไปช่วยกันซื้อหน้ากากผ้าแล้วก็จะได้ทำบุญด้วยกันด้วยนะครับขอดูคอมเมนต์นะครับผมตะกี้เปิดสคริปต์ดูพูดตรงๆเลยไม่อายนะสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะครับเพลงต่อไปนะครับที่ผมจะร้องนะครับวันนี้ก็เตรียมมาเยอะมากๆนะครับแต่ว่ากำลังดูมูดเพลงก่อนนะครับว่าเราจะไปเพลงนี้เลยได้ไหมเพราะว่าผมกลัวว่ามันอาจจะดูรุนแรงเกินไปนะฮะเป็นเพลงอ่ะเพลงนี้ดีกว่าครับเป็นเพลงสุนทราภรณ์นะครับผมชื่อเพลงว่าใจรักนะครับผมลองฟังกันดูครับรักนี้ให้มีแด่น้องไม่มองปองใครให้จนหมดไหนหรือไทยพี่เลยแต่ก่อนนั้นสายใจพี่ไม่เคยหัวใจนิ่งเฉยไม่เคยผูกพันมากรักนี้พี่มีแต่น้องให้ครองดวงใจจะรักมันในขวัญใจเท่านั้นมีใครที่ไหนรักเธอเท่าฉันร้อยชายเสกสรรเรานั้นไม่มีใจเอ๋ยใจเจ้าเอ๋ยโอ้ว่าเจ้าเอ๋ยรักเขาเสียเลยหรือนี่รักจนท่วมท้นนับวันทวีหัวใจพี่นี้คอยน้องหากรักรักนี้ถ้ามีที่น้องไม่ปองผู้ใดโปรดมอบให้ไว้วางใจพี่ยาพนอพอนักรักยิ่งแก้วตาทุกวันเวลาใจร้องคร่ำครวญใจเอ๋ยใจเจ้าเอ๋ยโอ้ว่าเจ้าเอ๋ยรักเขาเสียเลยหรือนี่รักจนท่วมท้นนับวันท
ทวีหัวใจพี่นี้คอยน้องเมตตาหากรักรักนี้ถ้ามีพี่น้องไม่ปองผู้ใดโปรดมอบให้ไว้วางใจพี่ยาพนอพอนักรักยิ่งแก้วตาทุกวันเวลาใจร้องคร่ำครวญขอบคุณครับผมที่จบไปนะครับเพลงใจรักนะครับผมชื่อจะแป๊บนึงนะครับผมผมตอนนี้เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับผมถ้ากล้องหรือเกิดผิดพลาดยังไงผมจะได้ปรับเลยนะครับเพราะว่าจริงๆปกติผมจะใช้อีกโหมดนึงนะครับแต่ว่าเหมือนกับผมลองทุกครั้งแล้วเวลาที่เราดูไลฟ์ผมตรวจไลฟ์อะครับเวลาเราผมไลฟ์เสร็จผมก็จะกลับไปดูไลฟ์นะครับแล้วผมรู้สึกว่าเสียงมันแตกครับเวลาตอนที่ร้องเพลงอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนพูดน่าจะกล้องใช่ไหมครับอันนี้ยังกล้องอยู่ไหมฮะเพราะว่าเวลาร้องเพลงต้องเปิดเอ็กโคนิดนึงนะครับมันจะได้ทำให้เพลงดูน่าฟังยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าเวลาที่พูดนะครับผมก็ไม่ใช่สิเวลาที่ร้องก็ต้องเปิดแอคโคนะฮะเวลาร้องกล้องไม่มากเพราะดนตรีกลบแต่เวลาพูดเสียงกล้องแสดงว่าโอเคครับงั้นผมจะต้องเวลาพูดผมจะต้องดึงแอคโคลงนะครับแต่เวลาร้องผมจะต้องดันแอคโคขึ้นนะฮะกลัวจะงงเหลือเกินสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะครับอันนี้แสดงว่าผมเนี่ยได้ทำการเขาเรียกอะไรเอาเลื่อนตัว echo นะครับเขาเรียกว่าอ๋อเลื่อนตัว echo ลงนะผมก็เลยเวลาพูดเนี่ยก็จะไม่ก้องแล้วนะครับแต่เวลาร้องเพลงอาจจะต้องใส่ echo เข้าไปนะครับเพื่อให้เกิดการนุ่มนวลมากขึ้นนะครับเวลาร้องกับดนตรีนะครับเสียงจะได้ดูไม่แห้งหรือกระด้างจนเกินไปนะครับขออ่านคอมเมนต์หน่อยนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ไม่กล้องแล้วเนาะครับก็วันนี้นะครับผมก็ได้เตรียมเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกกรุงนะครับผมไทยสากลเก่านะครับแล้วก็เพลงลูกทุ่งนะครับเพลงป๊อปสมัยใหม่อะไรอย่างงี้นะครับวันนี้ก็ได้มาเรียบเรียงนะครับผมไม่ใช่สิเขาเรียกว่าจัดลิสต์นะครับเพื่อมารอให้กับทุกท่านได้ฟังในวันนี้นะครับแน่นอนว่าเพลงที่เตรียมมานะครับรับรองว่าเพราะทุกเพลงแน่นอนแต่ว่าคนร้องเนี่ยจะร้องได้ดีเท่าต้นฉบับหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ทุกท่านนะครับผมเป็นคนตัดสินจริงๆผมว่าต้นฉบับคือดีอยู่แล้วแต่ผมก็จะพยายามร้องให้ดีเท่าต้นฉบับละกันนะครับ เสียบไปเสียบมาลืมแน่ๆใช่ครับคือเหมือนกับ ผมต้องมีสติตลอดเวลาเพราะว่า เวลาร้องก็คือจะต้องเลื่อนเอ็คโคขึ้นนะครับแต่เวลาพูดก็อาจจะเอาเอ็คโคลงยังไงก็ฝากช่วยกันเตือนผมด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะก็ยังไงนะครับตอนนี้ก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้ F ด้วยอ้อแล้วก็วันนี้นะครับผมลืมบอกนะครับวันนี้ผมจะทำการไลฟ์นะครับทั้งหมด1ชั่วโมงครึ่งนะครับผมก็ตั้งแต่2ทุ่มนะครับเพราะผมวันนี้มาตรงเวลานะครับไม่เลทนะฮะ2ทุ่มนะครับถึง3ทุ่มครึ่งนะครับผม1ชั่วโมงครึ่งก็หวังว่าจะทำให้ทุกท่านนะครับมีความสุขไม่มากก็น้อยนะฮะแต่ว่าขอตัวไปกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่ผมขออวดแก้วได้ไหมครับแก้วอันนี้นะครับเป็นแก้ว F Family นะครับผมขอบคุณพี่ที่ทำมาให้ด้วยนะครับผมก็น่ารักมากๆนะครับตอนนี้ก็มีแก้วเยติแล้วนะครับแล้วก็แก้วแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีแมสที่เป็นรูปหน้าด้วยนะครับบางทีก็เขินเหมือนกันเวลาที่ต้องใช้นะฮะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันน่ารักกว่าตัวจริงมากๆเลยขอบคุณมากๆนะครับผมมาเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเราจะมาร้องเพลงให้ทุกท่านฟังดีกว่าเดี๋ยวเบื่อกันนะฮะก็เดี๋ยวผมต้องเปิดแอคโคนะครับเดี๋ยวลืมอันนี้ก็จะก้องหน่อยนะครับเพลงนี้นะครับชื่อเพลงว่าฝันลำเอียงนะครับไหนใครชอบเพลงนี้นะครับกดไลค์กดหัวใจเยอะๆหน่อยนะฮะอย่าคงตานอนทั้งคืนแล้วฝันถึงกันไม่อยากตื่นพบใครอยากนอนอยู่ร่ำไปอย่างนี้ทั้งคืนจะหยุดเวลาไว้ฝันได้ไหมจิตใจเราต้องการผูกพันแต่แรกเจอต่างคนต่างรู้ดีฝันลำเอียงไอครับขอโทษครับเจอกันเพียงครั้งเดียวพูดกันเพียงแป๊บเดียวยังไม่พออยากเหมือนในฝันสุขนั้นเกินพอสองเรายั่วยาวพนออยากเจอกันครั้งใดหลับตาลงฝันใฝ่ส่งใจถึงกันตะกี้ขออภัยด้วยนะครับอยู่ก็สะอึกขึ้นมาตอนร้องอยู่นะฮะครั้งแรกเลยนะครับผมเขินอยู่แล้วเนี่ยจะหยุดเวลาไว้ฝันได้ไหมจิตใจเราต้องการผูกพันแต่แรกเจอต่างคนต่างรู้ดีแต่ฝันลำเอียงไม่เหมือนความจริงทิ้งเราให้หลงในภวันเจอกันเพียงครั้งเดียวพูดกันเพียงแป๊บเดียวยังไม่พออยากเหมือนในฝันสุขนั้นเกินพอสองเรายั่วยาวพนออยากเจอกันครั้งใดหลับตาลงฝันใฝ่ส่งใจถึงกันขอบคุณครับจบแล้วนะครับสำหรับเพลงฝันลำเอียงนะครับตะกี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่เกิดอาการสำลักน้ำลายนะครับสะอึกนั่นเองนะฮะก็เพลงนี้นะครับมันมีที่มานะครับเพลงนี้คือผมเนี่ยตอนเข้าจุฬาใช่ไหมครับปีหนึ่งเนี่ยก็ตอนนั้นจะเข้า CU Band นะครับแต่ว่าเหมือนกับผมติดธุระนะครับมีเหตุจำเป็นที่จะต้องทำงานข้างนอกนะครับผมก็เลยทำให้ยังไม่มีเวลาว่างพอนะครับที่จะไปเขาเรียกว่าอะไรเหมือนทำกิจกรรมในมหาลัยได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับพอปี2เนี่ยผมมีโอกาสผมก็เลยไปสมัครนะครับ CU Band แล้วผมก็ติดนะครับเป็นตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะ8คนนะครับที่ได้รับเข้าไปผมเข้าไปอยู่ CU Band ตอนอยู่ปี2นะครับแล้วใน CU Band เนี่ยเขาก็จะมีคอนนะครับคอนเสิร์ตนะครับเขาเรียกว่า VOA เนี่ย VOA ป่ะครับ
Voice of Angel อะครับ Voice of Angel นะครับก็เป็นคอนเสิร์ตที่เหมือนกับให้น้องๆปี1นะครับที่เข้าแบนด์มานะครับได้แสดงความสามารถนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องนะครับหรือว่าการเล่นดนตรีนะครับพาร์ทอื่นๆเนี่ยคือใน CU Band เนี่ยก็จะมีการรับสมัครเหมือนแบบพาร์ทนักร้องนะครับจะมีนักร้องไทยนักร้องสากลนะครับแล้วก็มีพวกแบบเพอร์คัชชันนะครับผมแบบเครื่องเป่ากีตาร์เบสอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีรับเข้ามานะครับในทุกคณะสามารถเข้ามาสมัครได้ในซิลแวนตอนนั้นเนี่ยผมก็ได้รับมอบหมายนะครับให้ทำโชว์นะครับ1เพลงนะครับอ๋อผมลืมปิดแอคโคอีกแล้ว ลืมปิดแอคโคนะครับตะกี้คุณแม่เข้ามาเตือนนะขออภัยครับก็เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเหมือนผมได้เพลงฝันลำเอียงนะครับเป็นเพลงแรกของผมนะครับใน CU Band ที่ผมเข้าไปในแบนด์เนี่ยผมได้ร้องเพลงนี้เป็นเพลงแรกนะครับแล้วก็ซ้อมจนเรียกได้ว่าประมาณน่าจะร้องประมาณหลายร้อยรอบอะครับเพลงนี้นะครับก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับเพลงนี้ถ้าทุกท่านนะครับอยากฟังก็จะมีใน YouTube นะครับเขียนว่า VOA นะครับฝันลำเอียง F รัตพงศ์นะครับก็จะเห็น F อยู่ใน YouTube นะครับเมื่อประมาณถ้าจำไม่ผิดน่าจะเดือนพฤศจิกายนนะครับพ.ศ2561ไม่ก็62จำไม่ได้ครับช่วงนี้ก็ขออ่านคอมเมนต์นะครับ Echo ทุกคนครับมันงงจริงๆนะครับกับการร้องไปเปิด Echo นะครับเวลาพูดเราต้องปิด Echo นี่มันยากมากเลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับก็คิดว่าคงเดี๋ยวจะปรับได้เร็วๆวันนะฮะสวัสดีครับมาเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมก็ได้เตรียมเพลงเยอะมากๆเลยเดี๋ยวร้องไม่หมดนะครับวันนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะครับจริงๆมีเพลงลูกกรุงอีกนะครับผมอยากร้องให้ฟังมากเลยชื่อเพลงว่าขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกนะครับของครูธานีอินทรเทพนะครับลองมาฟังกันเลยครับเนี่ยผมกำลังจะลืมเปิด Echo เปิดแล้วเพื่ออรรถรสในการรับฟังใจจริงส่วนลึกฉันเองยังรักเธออภัยเสมอแม้เธอใจแสนดำเธอต้องการสิ่งใดๆเพียรหาให้อยู่ประจำไม่เคยกระทำให้เธอมองมนเธอคงไม่ซึ้งในค่าของคำรักเพราะคนบอกรักเธอมีมากหลายคนคนพักดีอย่างจริงใจเธอไม่เคยใส่กามนลวดลายสับสนวกวนอุราฉันหลีกทางห่างไกลหนีภาพคอยบาดตาจงโชคดีดังที่ปรารถนาถึงฉันคนไร้ค่าคงมีวันหาได้ไหมวันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกวันไหนสำนึกแล้วเธอจะเสียใจมีแก้วงามอยู่ในมือเธอไม่เคยห่วงอะไรต่อวันหลุดไปจึงคอยคร่ำครวญThank you.
ฉันจึงจำตัดใจหลีกทางห่างไกลนี้ภาพคอยบาดตาจงโชคดีดังที่ปรารถนาถึงฉันคนไร้ค่าวันหาได้ไหมผมรู้แล้วผมเป็นอะไรวันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกวันไหนสำนึกแล้วเธอจะเสียใจมีแก้วงามอยู่ในมือเธอไม่เคยห่วงอะไรต่อวันหลุดไปจึงคอยคร่ำครวญขอบคุณครับผมตะกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเอฟสะอึกอีกแล้วนะครับผมรู้แล้วว่าต้นเหตุมันมาจากอะไรนะครับน่าจะมาจากแอร์นะครับผมฝุ่นมันเยอะมากแล้วปกตินะครับเวลาที่เอฟเนี่ยทำการไลฟ์นะครับทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเอฟจะไม่ได้เปิดแอร์นะครับแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่ามันร้อนนะครับก็เลยอยากเปิดนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือผมไม่รู้ว่าฝุ่นมันเยอะหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันรู้สึกร้องเข้าไปแล้วเหมือนมันมีฝุ่นเข้าไปในคออะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะสำหรับเพลงที่จบไปนะครับชื่อเพลงว่าขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกนะครับผมก็เป็นเพลงที่ผมเนี่ยได้ยินแต่เด็กเหมือนกันนะครับคือส่วนมากนะผมเพลงที่ผมร้องผมจะไม่คือช่วงนี้ผมอาจจะยังไม่ค่อยมีเวลานะครับแบบเหมือนที่มาแกะร้องเพลงให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับก็จะเป็นเพลงที่อยู่ในคลัง memories ของผมนะครับที่แบบว่าเคยฟังนะครับอย่างเพลงนี้ผมก็ไม่เคยร้องมาก่อนแต่ว่าผมเหมือนกับคุ้นเมโลดี้นะครับผมก็เลยนำมาร้องทุกท่านได้ฟังก็หวังว่าอาจจะไม่ผิดพลาดบ้างนะครับแต่ว่าถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าด้วยความที่แบบเพลงมันแบบมันคุ้นหูครับก็คือเหมือนจะพยายามเลือกเพลงที่ทุกท่านเนี่ยเคยได้ยินแน่นอนและรู้จักนะครับจะพยายามไม่เลือกเพลงเก่ามากถ้าเพลงเก่ามากก็อาจจะมีแค่เพลงหนึ่งสองเพลงนะครับทุกครั้งที่เลือกมาร้องนะครับขออ่านคอมเมนต์หน่อยนะฮะซื้อแล้วนะครับผมเครื่องกรองอากาศนะครับมีแล้วนะฮะแต่ว่าด้วยความที่แบบมันติดแอร์ตรงนี้นะครับมันใกล้แล้วแบบเหมือนผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวรอดูว่าถ้าปิดแล้วยังไออยู่นี่ก็น่าจะเป็นที่สุขภาพร่างกายของผมแล้วนะฮะแต่ผมไม่ได้เป็นโควิดนะครับแบบไอคือมันเป็นเรื่องของแบบผมแพ้ฝุ่นแต่ว่าช่วงนี้ฝุ่นมันเยอะแล้วก็เครื่องฟอกอากาศก็มีครับแต่ว่าเหมือนมันน่าจะเก่าแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาไปล้างนะฮะซื้อแผ่นกรองใหม่นะครับฟังเพลงอะไรดีนะครับตอนนี้กี่โมงแล้วนะฮะพูดเยอะ 2:34 แล้วนะครับก็เหลือเวลาอีกประมาณ56นาทีนะครับผมตรงเวลามากนะครับ3:30ผมจะทำการหยุดไลฟ์เลยนะครับตรงเกินไปใช่ไหมทุกคนบอกตรงเกินมาต่อไปนะครับผมจะขอร้องเพลงคนไม่สำคัญนะครับเป็นเพลงของพี่พลพลนะครับอันนี้เป็นเวอร์ชั่นกีตาร์นะครับเรามาลองฟังกันดูนะฮะแม้ไม่ใช่คนโปรดยังคนอื่นเขาแม้จะดูว่างเปล่าในสายตาเธอไม่เคยทำให้คำว่าฉันรักเธอลดน้อยลงได้เลยสักวันขอเพียงเธอไม่ลืมว่าใครอยู่ตรงนี้ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกันแค่นั้นก็เกินพอให้คนอย่างฉันฝันดียิ่งกว่าคืนไหน
ไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอเธอก็คือที่สุดเสมอไปถ้าเพื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจจะแบ่งปันให้ฉันได้หรือเปล่าและคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญก็ยังเฝ้ารอสักวันของเราแค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆให้ฉันได้หรือเปล่าคนดีขอเพียงเธอไม่ลืมว่าใครอยู่ตรงนี้ขอเพียงมีสักคำว่าคิดถึงกันแค่นั้นก็เกินพอให้คนอย่างฉันฝันดียิ่งกว่าคืนไหนไม่ว่าเป็นที่เท่าไรของเธอเธอก็คือที่สุดเสมอไปถ้าเพื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจจะแบ่งปันให้ฉันได้หรือเปล่าและคนคนหนึ่งซึ่งไม่สำคัญก็ยังเฝ้ารอสักวันของเราแค่อยากได้ยินว่ารักสักคำเบาๆให้ฉันได้หรือเปล่าคนดีรักฉันบ้างหรือเปล่าคนดีขอบคุณครับผมที่จบไปนะครับคนไม่สำคัญนะครับเป็นเพลงที่ผมก็ชื่นชอบเหมือนกันนะครับเป็นเพลงที่เอาจริงร้องทุกครั้งผมก็จะรู้สึกมันจะน้ำตาคลอแต่ไม่หรอกครับคือผมก็เลือกบทเพลงนี้มานะครับเพราะว่าเป็นเพลงที่ผมเคยร้องแล้วนะครับถ้าหลายๆท่านนะครับเคยเห็น F นะครับไปไลฟ์ที่เพจบัวลอยนะครับที่วัดปทุมก็จะเห็นว่าเอฟเนี่ยร้องเพลงนี้นะครับตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะน้ำตาแตกด้วยนะทำการร้องไห้ออกมานะครับผมก็ไม่ได้ตั้งใจอยู่มันก็ร้องออกมาเองนะครับแต่วันนี้ไม่ร้องแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าผมร้องไห้ผมจะร้องเพลงต่อไม่ได้นะครับแล้ววันนี้ฝุ่นก็เยอะด้วยนะฮะเดี๋ยวยิ่งไปกันใหญ่เลยนะวันนี้เตรียมเพลงมาเยอะด้วยแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดร้องไห้ขึ้นมาหรืออะไรเดี๋ยวผมจะไลฟ์ไม่ได้ผมลืมปิดแอคโคอีกแล้วนะครับผมลืมปิดแอคโคตลอดนะครับมันลืมเพราะว่าตะเกียบผมก็แม่เข้ามาเปิดประตูนะครับแบบลืมปิดแอคโคมันไม่ทันแล้วนะครับเพลงขึ้นมาแล้วคือก่อนหน้านั้นก็คือพูดไปแล้วนะฮะก็ถ้าลืมก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะครับสวัสดีน้องโตโต้นะครับอยากไปเที่ยวทะเลเลยนะฮะใช่ชุดนี้เหมาะกับการไปเที่ยวภูเก็ตมากเสียดายตอนที่ไปเที่ยวภูเก็ตนะครับกับโต้แล้วก็แอคนะครับผมแล้วก็พี่สิงห์แล้วก็พี่ฟ้านะครับคือผมไม่ได้เตรียมเสื้อแบบนี้ไปเลยนะครับผมเหมือนไปผิดที่นะฮะผมโดนน้องๆพี่ๆแซวอยู่ว่าไปทะเลทำไมไม่เตรียมเสื้อผ้าที่มันเกี่ยวกับทะเลมาเลยอะไรอย่างนี้เอาไว้ครั้งหน้านะครับผมจะทำการแก้ตัวนะครับคุณโตโต้สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับตอนนี้ก็รบกวนนะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับกดหัวใจให้ด้วยนะครับผม
เพลงอะไรดีนะครับอ๋อเพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงที่พี่กันนะครับผมกรรมการของ F นั่นเองนะครับได้ทำการร้องเอาไว้นะครับชื่อเพลงว่านิทานพันดาวนะครับเรามาลองกันฟังไม่ใช่เรามาลองฟังกันดูนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะร้องรอดหรือเปล่าเพราะว่าสูงมากลืมปืนนะลืมปืนเฉยเลยเธอไม่เหมือนกับคนที่เคยฝันใฝ่และตัวฉันก็คงไม่ใช่ใครคนนั้นแต่เพียงได้พบเหมือนเรานั้นเคยพบเจอในฝันหัวใจฉันเต้นไม่เหมือนเดิมเมื่อใกล้เธอเสี้ยวนาทีที่ใกล้กับเธอโลกนี้ก็เปลี่ยนแค่มีเธออยู่เคียงต้องการแค่เพียงเท่านั้นไม่อาจหาเหตุผลข้อไหนไม่มีสิ่งใดยืนยันทุกเรื่องระหว่างเรานั้นมันคืออะไรดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมนั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนพันไปหากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจกี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจฉันอยู่ใกล้เธอเพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์นะครับที่น้องรุ่นน้องผมนะครับที่รู้จักนะครับได้เล่นนะฮะเล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิมนั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนพันไปหากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจกี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจฉันอยู่ใกล้เธอก็ยังจะขอให้ดวงใจฉันอยู่ใกล้เธขอบคุณครับผมนิทานพันดาวนะครับจบแล้วนะฮะก็ผมปิดแอคโคแล้วนะครับก่อนพูด เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่พี่กันได้ทำการร้องเอาไว้นะครับก็เพราะมากๆเป็นเพลงที่ผมฟังครั้งแรกแล้วผมรู้สึกว่าคือปกติเนี่ยผมจะเป็นคนที่อินกับเพลงที่แบบมีแบบเสียงคลุยหรือเพลงที่แบบเป็นเพลงคอนเทมพอรารี่ครับมีทั้งแบบดนตรีสมัยใหม่แล้วก็สมัยเก่านะครับเอามารวมกันนะครับมันก็จะเหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นเอกลักษณ์นะครับเฉพาะตัวนะครับเขาเรียกว่า contemporary นะครับทำให้แบบรู้สึกฟังแล้วมันแบบมีกลิ่นอายความเป็นไทยแล้วเราจะรู้สึกฟังแล้วมีความสุขนะครับผมก็เลยเลือกเพลงนี้มาร้องให้ทุกท่านได้ฟังนะครับก็คิดว่าน่าจะรู้จักแล้วเพลงนี้เนี่ยเพิ่งออกมาน่าจะไม่ถึงเดือนนะครับผมประมาณเดือนหนึ่งหรือไม่ก็น่าจะเดือนหนึ่งครับก็เลยเลือกมาร้องให้ทุกท่านได้ฟังนะครับก็หวังว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงที่ทุกท่านชื่นชอบเหมือนกันนะครับผมขอจิบน้ำอีกสักรอบนึงนะครับผมว่าน่าจะเป็นที่ฝุ่นจริงๆด้วย
พอปิดแอร์แล้วมันดีขึ้นนะฮะขออ่านคอมเมนต์หน่อยนะครับขอบคุณครับทุกท่านนะครับแบบทุกท่านชมว่าเพราะนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับดีใจที่ผมเนี่ยเลือกเพลงนี้มาแล้วมาถ่ายทอดทุกท่านได้ฟังนะครับแล้วทุกท่านแบบว่าบอกว่าเออเพลงนี้ดีนะครับเพลงนี้เพราะอะไรเงี้ยผมก็ดีใจเพราะว่าผมไม่ได้เปิดโอกาสให้ทุกท่านขอเพลงเลยนะครับผมทำการเลือกมาร้องทุกท่านได้ฟังเอ้ยวันนี้พูดผิดพูดถูกเยอะมากได้ทำการเลือกบทเพลงนะครับมาร้องทุกท่านได้ฟังนะครับโดยเหมือนเขาเรียกมัดมือชกให้ฟังนะฮะไม่ได้แบบเปิดทำการขอหรือรีเควสต์เพลงอะไรเลยนะฮะมีเพลงอะไรบ้างนะที่ยังไม่ได้ร้องนะฮะตอนนี้ก็2 ทุ่ม 46 นาทีแล้วนะครับจริงๆผมก็อยากร้องทุกท่านฟังแบบยาวๆไปเลยนะครับแต่ว่าผมมีภารกิจนะครับต้องไลฟ์เสร็จผมต้องรีบไปทำการบ้านส่งนะครับผม เดี๋ยวไม่ทันช่วงนี้ผมไม่ได้ขยันนะครับแต่ว่าเหมือนถ้าไม่ทำเดี๋ยวไม่จบนะครับผมก็เลยต้องเรียนก็อาจจะเป็นหลักนะครับตอนนี้ต้องเอาให้จบให้ได้นะครับเพราะว่าปี4แล้วนะฮะผมปี4ก็คือผมอยากรับปริญญาแล้วนะครับ เพลงอะไรดีนะที่ยังไม่ได้ร้องนะครับที่เลือกมาอ๋อเพลงนี้นะฮะรักแท้นี่คือหลอกลวงนะครับเรามาฟังกันดูนะครับเพลงนี้เปิดไอโคแล้วผมว่าเดี๋ยวหน่อยผมจะชินนะครับกับการพูดปุ๊บแล้วไอโคลงนะครับแล้วเวลาจะร้องเพลงก็ดึงไอโคขึ้นนะฮะมันจะต้องชินให้ได้สักก่อนวันนี้แหละผมจะต้องชินภายในวันนี้ออกมาคืนนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวออกมาคนเดียวมาตามหาคนที่ห่างไกลแต่ว่าไม่รู้เลยว่าเธออยู่ไหนหรือเธอจะอยู่กับใครในคืนนี้มาอยู่ตรงนี้มาร้านที่เธอมาประจำโอ้แม่งามคำขอแค่พบเธออีกสักครั้งอยากบอกให้รู้คิดถึงเธอจากกันคืนนั้นเธอเอาหัวใจของฉันติดมือไปด้วยท่ามกลางผู้คนมากล้นในคืนหลอกลวงมีใจหนึ่งดวงมันคิดไปไกลกว่านั้นอยากเปลี่ยนความรักชั่วคราวเปลี่ยนความสัมพันธ์ชั่วคืนเปลี่ยนเป็นรักที่ยั่งยืนกับเธอตลอดไปค่ำคืนนี้ไม่รู้เธอจะมาหรือเปล่าปล่อยคนใจหนาวมาเฝ้ารอเธอด้วยความหวังไม่น่าเชื่อเลยว่าเพียงหนึ่งคืนที่เราได้เจอทำให้หัวใจฉันเพ้อรักเธออย่างนี้ท่ามกลางผู้คนมากล้นในคืนหลอกลวงมีใจหนึ่งดวงมันคิดไปไกลกว่านั้นอยากเปลี่ยนความรักชั่วคราวเปลี่ยนความสัมพันธ์ชั่วคืนเปลี่ยนเป็นรักที่ยั่งยืนกับเธอตลอดไปThank you.
งนี้ก็เป็นหนึ่งบทเพลงนะครับที่ผมชอบมากๆตอนเด็กนะท่ามกลางผู้คนมากล้นในคืนหลอกลวงมีใจหนึ่งดวงมันคิดไปไกลกว่านั้นอยากเปลี่ยนความรักชั่วคราวเปลี่ยนความสัมพันธ์ชั่วคืนเปลี่ยนเป็นรักที่ยั่งยืนกับเธอตลอดไปอยากเปลี่ยนความรักชั่วคราวเปลี่ยนความสัมพันธ์หลอกลวงเปลี่ยนให้ใจสองดวงรักกันตลอดไปรักแท้นี่คือหลอกลวงนะครับผมจบลงไปแล้วนะครับเพลงนี้เนี่ยเดี๋ยวต่อไปนะครับจะเป็นเพลงลูกทุ่งนะครับผมแท้ๆเลยผมก็จะพูดว่าอะไรดีผมไม่เคยร้องมาก่อนนะแต่ว่าคุณแม่ขอผมนะครับให้ร้องเพลงนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเกือบปีแล้วครับผมยังไม่ร้องให้ท่านฟังเลยแต่ว่าผมเนี่ยร้องได้อยู่แล้วนะครับก็เลยจะมาร้องทุกท่านได้ฟังนะครับลืมปิดอีกแล้วนะฮะนะครับก่อนที่ผมจะไปร้องเพลงลูกทุ่งนะครับผมมีเพลงหนึ่งเนี่ยผมอยากร้องทุกท่านได้ฟังนะครับชื่อเพลงว่าเพลงคอยนะครับผมเป็นเพลงที่ผมชอบมากๆชอบแบบไม่ไหวแล้วอยากที่จะมาร้องท่านให้ฟังนะครับมือไม้สั่นหมดเลย จริงๆครับเพลงนี้ผมไม่รู้ว่าจะถูกจริตทุกท่านไหมนะครับแต่ว่าเพลงนี้ผมตั้งใจเลือกมาให้ทุกท่านได้ฟังกันเลยนะครับชื่อเพลงว่าเพลงคอยนะครับก่อนลูกทุ่งนะครับขอร้องลูกกรุงอีกหนึ่งบทเพลงนะฮะมาฟังกันเลยครับชื่อเพลงคอยครับป่านนี้ดวงใจคงทุกโศกสมเฝ้าระทมศพหมอนสะอื้นกล่ำกลืนสุดทรมานป่านนี้คงรำแต่น้ำตานองป่านนี้คงมองจะคอยพบผ่านป่านนี้สงสารแทบจะขาดใจแต่นี้คงคอยนานแสนจะนานเหตุทรมานมาขวางกลางกันจากกันเป็นร้อยอาลัยแต่นี้คงเพียงแต่หวังรอคอยแต่นี้เป็นรอยติดตรึงหัวใจเหมือนตกอยู่ในเอาเวจีโอ้ดูดวงใจเอ่ยเคยชื่นช้ำวิคิดคิดนำเพียงนี้ทราบรักเตือนใจตราบจนชีวันไม่ขอลืมกันจวบจนชีวิตฝากเพียงคำนี้ไปตามสายลมป่านนี้ดวงใจคงเหงาเฝ้าคอยจะฟังรอยจารึกไว้มันไม่มีวันแปลยอมตรงชาตินี้มีกรรมกันรักเราไกลจะขอครองใจให้เพียงชูชมจะสุดระทมจะขอThank you.
โอ้ดวงใจเอ้ยเคยชื่นชมได้คิดขีดนำเพียงนี้สากรักเตือนใจตราบจนชีวันไม่ขอลืมกันจวบจนชีวิตฝากเพียงคำนี้ไปตามสายลมป่านนี้ดวงใจคงเหงาเฝ้าคอยจะฟังรอยจารึกไว้มันไม่มีวันแปลยอมตรงชาตินี้มีกรรมการรักเราไกลจะขอครองใจให้เพียงชูชมจะสุดระทมจะขอรอคจบลงแล้วนะครับผมเพลงคอยนั่นเองครับ ดีใจนะครับที่ทุกท่านบอกว่าเพลงคอยเพราะนะครับผมตั้งใจเลือกมาจริงๆเพลงนี้เป็นวันนี้นะครับถ้าผมถามว่าผมชอบเพลงไหนที่สุดผมชอบเพลงคอยนะครับวันนี้ก็เกือบลืมไปแล้วนะครับว่าเตรียมมาคุณแม่ส่งจดหมายมานะครับว่าอย่าลืมร้องเพลงคอยนะครับต้องขอบคุณแม่นะครับไม่งั้นผมลืมแน่นอนแม่แนะนำให้ร้องนะฮะต่อไปนะครับเป็นเพลงลูกทุ่งนั่นเองนะครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตหยิบ iPad นะครับแล้วก็มาเปิดดูเนื้อตรงนี้นะครับก็อาจจะสายตาอาจจะไม่ได้โฟกัสที่กล้องตลอดเวลานะครับเพราะว่าต้องกดดีๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันเสียงมันจะไม่เป็นตามที่เราเค้าเรียกมันจะมีเสียงแทรกขึ้นมานะครับถ้าเกิดผมกดผิดนะต่อไปนะครับเป็นเพลงที่คุณแม่ผมแนะนำมานะที่ผมพูดเกินเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับท่านขอมาให้ร้องเนี่ยประมาณน่าจะเกือบปีแล้วผมไม่ได้ร้องให้ฟังสักทีนะฮะก็ออกตัวเลยถ้าหลุดต้องขออภัยด้วยนะครับชื่อเพลงว่ารอทั้งปีครับจากไกลไปทั้งนานลงรอวันเจ้านั้นคือทุ่งลงเถิดเมืองกรุงลงความรุ่งเรืองเมืองฟ้าอำไพไปลงสิ่งยวนยาวลืมรักเก่าเอาไว้ทิ้งหน้าทิ้งไรหนีไปไม่ย้อนรอยลืมหนุ่มน้อยชาวนาเคยจับเขียวเกี่ยวคู่กันน้องลืมวันเคยสุขสันต์เริงร่าถึงคราวมีงานสงกรานต์บ้านเราเคยชื่นบูราเคยตักบาตรร่วมคันเคียงคู่กันมาสงกรานต์เดือนห้าควันตาอยู่ไหนกันคงสงสุขสันต์ในกรุงไกลเพลงนี้นะครับที่ผมมาร้องนะครับเป็นเวอร์ชั่นของพี่เท่อุเทนนะครับคอยเจ้าเยือนเดือน12น้ำเนื้อนองท่วมทั่วท้องนาไร่เลี้ยวดูนงเยาไร้เงายอดหญิงก็ยิ่งอาลัยเคยร่วมปล่อยกระทงลงน้ำท่วมเสียงทายสองเราเคยให้สัญญาว่ารัก
เป็นหนึ่งขวัญในดวงใจลืมเจ้าลืมความหลังครั้งเริงรื่นวันขึ้นปีใหม่เย้าหยวนกันของขวัญให้มาคือผ้าสีไพรพร้อมภาพสอคอสอมองเห็นต่อใจหายเหมือนดังใจไว้รองหยาดน้ำตาเป็นภาษาน้ำตาเราจบลงแล้วนะครับผมเพลงรอทั้งปีนะครับผมได้ทำการร้องให้คุณแม่ได้ฟังแล้วนะครับเกือบ1ปีนะครับที่ท่านขอมาผมจริงๆผมเคยได้ยินเพลงนี้ครับผมเอาจริงผมก็ไม่ได้ฝึกแต่ผมฟังเฉยๆแล้วผมก็มาร้องทุกท่านได้ฟังก็ลูกเอื้อนบางอันก็คิดเองนะครับอาจจะไม่ได้ร้องเหมือนต้นฉบับนะฮะทีนี้ก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะชอบนะครับผมคุณแม่ผมนี่เขาฟังเพลงเยอะมากๆนะครับผมเห็นอย่างนี้นะครับเขาฟังเพลงเป็นนะครับนี่ยังอยากให้เขาแบบว่าคือเขาเป็นกรรมการประกวดร้องเพลงได้เลยนะเขาฟังบ่อยมากเขาฟังเยอะจริงๆนะครับผมวันนี้นะครับผมอยากจะขอแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะครับสำหรับคนที่เกิดวันนี้นะครับก็จะร้องเพลงแฮปปี้เบิร์ธเดย์ให้ฟังนะกันนะฮะแฮปปี้เบิร์ธเดย์ทูยูHappy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. ครับผมก็มีความสุขมากๆนะครับก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปนะครับแล้วก็ร่ำรวยเนี่ยสำคัญสุดๆเลยนะครับแล้วก็ขอให้เขาเรียกอะไรเหมือนกับโชคดีตลอดปีตลอดไปนั่นเองนะครับเพลงนี้ที่แม่ขอใช่ครับเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่คุณแม่ผมตื้อให้ร้องเกือบปีอันนี้จริงๆนะผมไม่ได้ล้อเล่นนะผมพูดจริงต่อไปนะครับเราจะมาเข้าสู่นะครับหมวดเพลงลูกทุ่งนะฮะอ๋อจริงๆอ่ะผมอยากร้องเพลงนี้มากเลยรอฝนไม่รู้ทุกท่านรู้จักหรือเปล่าของกุ้งตวงสิทธิ์เรียมจินดานะครับชื่อเพลงว่ารอฝนนะครับด้วยรักด้วยห่วงกันอย่าถามใจฉันรักเธอเพียงไหนกระซิบข้างหูให้รู้ว่าใจไม่เคยรักใครแม้เธอจะไม่ใหญ่ดีกี่ฝนกี่หนาวเปลี่ยนไปแต่ฟ้าสดใสไม่เคยเปลี่ยนสีใจรักจากฉันสวรรค์ทราบดีชีวิตสิ้นสุดหยุดรักไม่ได้หากแม้ถ้ารักไม่ลงอย่ามัวพะวงขอเธอจงเดินจากไปต้องใช้เวลานานสักเท่าไหร่ลืมรักเธอได้ไม่สิ้นซากไม่อยากจดจำด้วยรัก
มดเนื้อหมดตัวหมดแล้วทูลหัวเหลือเพียงรอยช้ำชีวิตผิดหวังดังฟ้ามืดดำรอฝนกระหน่ำช่วยกลบน้ำตาจงเดินจากไปต้องใช้เวลานานสักเท่าไรลืมรักเธอได้ไม่สิ้นซากไม่อยากจดจำด้วยรักหมดเนื้อหมดตัวหมดแล้วทูลหัวเหลือเพียงรอยช้ำชีวิตผิดหวังดังฟ้ามืดดำรอฝนกระหน่ำช่วยกลบน้ำตาฝนนั่นเองครับที่จบไปนะครับเป็นเพลงของวันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับไม่แบบเสมหะมาบ้างก็อะไรติดคอไม่รู้นะครับต้องขอไปอีกครั้งหนึ่งนะครับขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บนึงนะครับบอกแล้วนะครับผมเตรียมเพลงมาให้ทุกท่านเนี่ยฟังกันแบบว่าเขาเรียกอะไรเหมือนผมเนี่ยเป็นคนแปลกอย่างหนึ่งนะจริงคือผมว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเกิดยุคนั้นแน่นอนผมน่าจะชอบเพลงยุคแบบว่ายุคแบบนิทัศน์โปรดักชันอะไรเงี้ยยุคแบบยุคน่าจะ80 90 ต้นๆ80 ปลายๆหรือเปล่าไม่รู้นะครับพวกเพลงของแบบสุชาติชวังกูลนะครับกุ้งตวงสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยผมจะชอบมากๆยุคนั้นนะครับเพลงอะไรดีนะครับผมเพลงนี้ดีกว่าผมขอแก้ตัวแล้วกันนะฮะวันนั้นผมร้องแล้วดนตรีมันเร็วไปนิดนึงนะครับวันนี้ก็เป็นดนตรีต้นฉบับเลยนะแต่อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าดนตรีแบบอันเดียวกับต้นฉบับเลยชื่อเพลงว่าภวังค์รักครับเมื่อลมพัดมาเราสองหนาวสั่นแต่หัวใจนั้นแนบเคียงคู่กันลมโชยโบกพริ้ววีดวิวใจสั่นใบไม้ก็พลันร่วงโรเธอและฉันให้สัญญามันมอบรักต่อกันถึงวันชีพมลายลมโชยโบกพลิ้ววาบวิวใจกายเป็นสัญญาฉันรักเธอThank you.
แสงทองลับฟ้าพรบคันต่างฝากถ้อยคำพร่ำว่าฉันรักเธอดวงจันทร์ทอแสงแห่งรักเลิศเลิศราตรีนี้เธองามซึ้งตรึงใจจวบจนแสงทองละฟ้าพบคำต่างฝากถ้อยคำพร่ำว่าฉันรักเธอดวงจันทร์ทอแสงแห่งรักเลิศเลิศราตรีนี้เธองามซึ้งตรึงใจขอบคุณครับจบแล้วนะครับเพลงผวังรักนะครับผมคราวที่แล้วเนี่ยผมจำได้ว่าผมร้องเพลงนี้ไปนะครับแล้วดนตรีมันเร็วไปนะครับก็วันนี้ถือว่าหาดนตรีแล้วก็มารอทุกท่านให้ฟังกันนะครับเพลงอะไรดีเอ่ยต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึงนะครับผมเลือกเอาไว้เยอะมากก่อนแล้วจริงๆอยากร้องเพลงแบบเพลงป๊อปเพลงนี้ก็ได้แต่ต้องขอออกตัวไว้เลยนะถ้าผมแฟดหรืออะไรอย่าว่ากันนะครับมันร้องยากมากเพลงนี้กีดกันนะครับเปลี่ยนแนวแบบปุ๊บเลยใครเล่าเลยจะรู้ว่าความรักแม้แรกเจอต่างคนไม่รู้จักแต่ปักใจเพียงครั้งเดียวติดในใจชั่วกาลยามที่เราทั้งสองได้ผ่านพบลบเรื่องราวอดีตที่ร้าวรานเธอคือความรักแท้ที่ฉันหามาเนิ่นนานแต่ความรักดูเหมือนเลือนลางปลายทางไม่เป็นดึงใจถ้าจะให้รู้พบกันใหญ่ต้องขีดกันเราให้ไกลขีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไปขีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวขีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่ขีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหมใช่ไหมในตอนจบสุดท้ายนิยายรักมักให้คนห่างไกลได้ย้อนกลับกลับมาเพื่อพบเธอบอกรักเธออีกครั้งแต่ความจริงของฉันรักเราคงเป็นไปดังนั้นไม่ได้พยายามแค่ไหนไม่มีทางใดที่เราจะใกล้กันกีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ไกลฉันยินดีจะฝ่าไปกีดกันด้วยภูผาสูงฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวกีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหมใช่ไหมHa ha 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 ha
รีดกันด้วยแผ่นฟ้าแม้ใครฉันยินดีจะฝ่าไปรีดกันด้วยผู้พาส่งฉันหลับตาฉันไม่หวั่นไหวรีดกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่รีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหมกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีดกันด้วยชะตาฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ใช่ไหมใช่ไหมขอบคุณครับผมกีดกันนะครับเกือบไม่รอดนะฮะเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์หน่อยครับขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับจริงๆผมก็ชอบร้องเพลงป๊อปนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยรู้ว่าจะร้องเพลงอะไรแต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบผมเคยร้องที่วัดปทุมนะครับผมก็เลยแบบตอนนี้คือในหัวผมจะร้องได้แต่เพลงที่ผมเคยร้องนะครับถ้าเพลงใหม่ผมยังไม่ได้มีโอกาสว่างเลยนะครับไปฟังเพลงใหม่ๆนะครับตอนนี้มาดูซิมีเพลงอะไรบ้างที่จะรอทุกท่านได้ฟังกันนะครับเพลงนี้ดีกว่าเรากลับมาลูกทุ่งกันดีกว่าเพลงนี้ผมก็เคยร้องแล้วนะครับในไลฟ์เมื่อตอนปีใหม่หรือเปล่าหรือไม่ก็หลังจากไลฟ์ที่2ที่3น่าจะไลฟ์แรกนะครับผมน่าจะไลฟ์แรกสัญญาก่อนนอนของพี่หนูมิเตอร์นะครับผมว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่แบบเขาอะไรนะฮะมันเหมือนแบบเป็นเพลงที่น่าจะทำทุกคนได้หลับฝันดีนะฮะก็เลยอยากจะร้องให้ทุกท่านได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเพลงสัญญาก่อนนอนนี่แหละครับเอฟเป็นคนแปลกๆนะครับผมก็จะสลับเพลงแบบแนวแบบไม่สนใจอะไรเลยนะตะกี้ไปป๊อปปุ๊บมาลูกทุ่งแล้วนะฮะก่อนนอนคืนนี้โทรบอกพี่ว่ารักหรือยังแค่เพียงอยากจะได้ฟังจากปากเธอนั้นอยู่เสมออย่าให้พี่ล้มคอยคำรักจากเธออย่าให้พี่พร่ำเพ้อคอยเกิดจนนอนไม่ลงก่อนนอนหลับฝันคิดถึงกันสักสามนาทีหลับตาลงนอนฝันดีค่ำคืนนี้น้องอย่าลืมลงเก็บความสุขสองเรามีรักมั่นคงหากว่าเธอซื่อตรงก่อนจะนอนอย่าลืมสัญญาสัญญาสัญญาก่อนนอนสวดมนต์แล้วกราบหมอนก่อนจะนอนท่องคำสัญญาว่าจะรักกันตลอดไม่มีเลิกราหมดดินหมดฟ้าไม่อาจพาพากรักเราไปก่อนนอนอยากถามเห็นข้อความที่ส่งหรือยังอยากบอกก็อายเสียจังว่ามอนข้างปากรูปดวงใจพี่นอนกอดนึกถึงหน้าน้องผ่องใสก่อนจะนอนหลับไหลเก็บเอาไปนอนฝันละเมอThank you.
ว่าเพลงนี้นะครับจะทำให้ท่านได้ฝันดีนะฮะสัญญาสัญญาก่อนนอนสวดมนต์แล้วกราบหมอนก่อนจะนอนท่องคำสัญญาว่าจะรักกันตลอดไม่มีเลิกราหมดดินหมดฟ้าไม่อาจมาพรากรักเราไปก่อนนอนอยากถามเห็นข้อความที่ส่งหรือยังอยากบอกก็อายเสียจังว่ามอนข้างปากรูปดวงใจที่นอนกอดนึกถึงหน้าน้องผ่องใสก่อนจะนอนหลับไหลเก็บเอาไปนอนฝันละเมอขอบคุณครับผมเพลงสัญญาก่อนนอนนะครับได้จบลงแล้วนะฮะขออ่านคอมเมนต์บ้างนะครับว่ามีใครเขียนว่าอะไรบ้างนะครับผมมีอีกเพลงหนึ่งนะครับผมอยากจะร้องทุกท่านได้ฟังนะครับเป็นเพลงที่ผมก็ผมว่าทุกคนต้องรู้จักแต่มันเป็นเพลงเก่านะครับผมรู้จักเพราะว่าคุณแม่ผมนะครับซื้อซีดีมานะครับแล้วตอนเด็กผมก็ว่างเหมือนแบบรู้จะทำอะไรผมก็เปิดฟังแบบเพลงของแบบค่ายนิธิทัศน์ตอนนั้นนะผมก็ฟังแล้วก็ซึมซับมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมก็คือจะร้องได้แบบคืออาจจะจำเนื้อไม่ได้นะครับแต่ว่าเมโลดี้หรือว่าทำนองอะผมจะค่อนข้างแบบแม่นเพราะว่าไม่ได้แม่นขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าคือพอดำน้ำแล้วถูไถไปได้คือเราได้ยินแต่เด็กอะไรเงี้ยเพลงนี้ก็เป็นหนึ่งบทเพลงนะครับที่ผมจะมาร้องท่านให้ฟังกันจะได้ทำให้ทุกท่านนะครับย้อนกลับไปยุคนั้นเลยนะฮะหากเธอเพียงบอกรักสักคำวันนี้คงไม่ต้องจากกันและเราไม่ต้องมาโศกสันเจ็บปวดร้าวจิตใจถ้าเธอวันนั้นบอกฉันเธอฉันก็คงเดินไปสู่ฝันอันแสนยิ่งใหญ่ด้วยใจชื่นชมหวานหวังว่าจะทำให้ทุกท่านนะครับกับย้อนรำลึกไปสมัยสาวๆนะฮะจริงๆตอนนี้ทุกท่านก็ยังสาวกันอยู่เลยนะครับนี่เธอมาบอกรักทำไมจนสายเกินไว้ตัวกลับทันเหตุใดไม่บอกฉันเมื่อวันที่ฉันถามจากเธอไม่มีวันนั้นอีกแล้วเจอแล้วคนที่มาแทนเธออภัยให้ฉันนะเธอวอนเธออย่าโกรธฉันเจอแล้วคนที่มาแทนเธออภัยให้ฉันน
ะเธอวอนเธออย่าโกรธฉันไม่มีวันนั้นอีกแล้วเจอแล้วคนที่มาแทนเธออภัยให้ฉันนะเธอวอนเธออย่าโกรธฉันไม่มีวันนั้นอีกแล้วเจอแล้วคนที่มาแทนเธออภัยให้ฉันนะเธอวอนเธออย่าโกรธฉันไม่มีวันนั้นอีกแล้วเจอเธออภัยให้ฉันนะเธอวอนเธออย่าโกรธฉันจบแล้วครับผมไม่มีวันนั้นอีกแล้วนะครับถ้าทุกท่านฟังก็จะเห็นนะครับว่าสไตล์เพลงสมัยนั้นนะครับก็จะเป็นการจบเพลงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะลีนะฮะตะกี้ได้ยินไหมครับแบบจะเป็นการจบเพลงแบบดนตรีพร้อมกับนักร้องนะครับผมแล้วค่อยๆเฟดลงนะฮะผมก็สังเกตอยู่นานเหมือนกันนะฮะผมขออ่านคอมเมนต์บ้างนะครับตะกี้ผมขำมากคือบอกว่าอะไรนะฟังเพลงไลฟ์นี้แล้วรู้สึกว่าเอฟกับพวกเราเกิดรุ่นเดียวกันคือผมชอบฟังเพลงแนวนี้จริงๆครับผมคือผมเป็นคนที่ฟังเพลงทุกแนวจริงๆแต่ว่าคือผมรู้สึกว่ายุค80 90ที่ผมฟังเนี่ยผมจะรู้สึกแบบมันจะมีความสุขไงไม่รู้เหมือนผมเกิดยุคนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะมันบอกไม่ถูกฟังแล้วมันอะดรีนาลีนมันหลั่งมันเหมือนแบบเหมือนเราได้กลับไปยุคนั้นแต่จริงผมก็เพิ่งอายุ20ต้นๆ นะฮะไม่ต้นก็24แล้วนะฮะผมก็จริงๆผมก็ยังงงเต็งว่าทำไมถึงชอบเพลงยุคนั้นอะไรเงี้ยชอบมากด้วยผมฟังแบบก้อยพรวิมลนะครับผมพี่เท่อุเทนพี่กุ้งตวงศิษย์นะครับผมกุ้งกิตติคุณพี่เล็กนะเยอะมากผมฟังยุคนั้นเยอะมากผมชอบก็เลยกลายเป็นแบบหรืออาจจะเป็นเด็กที่ชอบฟังเพลงเก่ามากๆผมลูกกรุงก็ฟังมีช่วงนึงผมก็แบบอยู่ๆก็ไปหาลือเพลงแบบสมัยก่อนครับเมื่อประมาณ5-6-7 ปีที่แล้วอะครับมันจะเหมือนแบบคนเอาเพลงมาลงใน YouTube แบบเพลงลูกกรุงที่แบบเป็นแผ่นข้างเลยเงี้ยผมจะชอบมากผมจะไม่ค่อยชอบฟังเพลงลูกกรุงที่คนเอามาร้องใหม่ผมจะฟังเพลงลูกกรุงที่เป็นแบบลูกกรุงจริงๆที่แบบเป็นต้นฉบับแบบแผ่นข้างอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันขลังดีแล้วก็เหมือนเราอยากจะเรียนรู้เพลงลูกกรุงอะไรเงี้ยครับเราก็อยากที่จะไปศึกษากับอาจารย์หรือครูเพลงหรือนักร้องสมัยนั้นที่ท่านได้แบบถ่ายทอดเอาไว้แบบเอกกันเค้าเรียกนะเอกลักษณ์ลักษณะเฉพาะของลูกกรุงมันเป็นยังไงฉะนั้นผมก็เลยชอบที่จะฟังเพลงลูกกรุงแบบแผ่นข้างแบบออริจินอลเลยเพราะว่าผมจะได้ซึมซับมาแต่พอตอนนี้ผมก็เริ่มมาอะแดปต์แบบลูกกรุงแบบไม่แท้บ้างลูกกรุงแท้บ้างอะไรอย่างงี้นะฮะอ่านคอมเมนต์หน่อยนะครับใช่เพลงยุคนั้นเพราะมากๆครับเพราะจริงผมชอบจริงๆเพราะมันเพราะแบบเพราะบอกไม่ถูกตอนนี้นะครับผม3:30แล้วนะฮะผมก็จะร้องอีก1บทเพลงนะครับจะส่งทุกท่านนะครับเข้านอนนะฮะแล้วผมก็จะขอตัวนะครับไปทำการบ้านนะครับวันนี้ผมพูดตรงว่าขอพูดหน่อยละกันรู้สึกดีใจมากๆครับที่ผมทุกครั้งที่ผมไลฟ์หรือว่าโพสอะไรก็ตามนะครับจะมีแบบทุกท่านนะครับคอยเป็นกำลังใจแล้วก็ซัพพอร์ตเอฟมาตลอดนะครับอย่างวันนี้ก็ดีใจมากๆที่แบบจริงๆบางท่านก็อาจจะหลับแล้วนะครับอาจจะนอนแล้วแต่ว่าก็ยังแบบยอมเสียสละเวลานะครับมาดูเอฟนะครับมาให้กำลังใจในไลฟ์ครั้งนี้นะครับเอฟก็ตั้งใจว่าไม่รู้ว่าจะตอบแทนด้วยอะไรนะครับก็ไม่สามารถที่จะให้แบบเป็นข้าวของเงินทองได้แต่ผมก็อยากจะตอบแทนด้วยการพัฒนาตัวเองละกันครับผมก็จะสัญญาว่าจะเป็นนักร้องที่ดีนะครับแล้วก็จะพัฒนาในทุกๆด้านให้มันดียิ่งขึ้นให้สมกับทุกท่านที่ซัพพอร์ตแล้วก็เป็นกำลังใจให้เอฟตลอดมานะครับเพลงต่อไปอะไรดีนะประเด็นนะครับ
็นเพลงป๊อปนะครับผมก็อยากจะร้องให้เพลงนี้นะครับมอบให้กับทุกท่านนะครับหลับฝันดีนะครับเพลงนี้ผมตั้งใจที่จะมอบให้กับทุกท่านจริงๆลองฟังมีนิ่งดูนะครับเพลงสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับก็หลังจากจบเพลงนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับในการปิดไลฟ์นะครับหลายครั้งที่มองไปบนฟ้าทุกๆครั้งฉันเองก็เกิดคำถามขึ้นมาข้างในอยากจะรู้เธอเป็นเช่นไรไม่พบไม่เจอกันนานแล้วเป็นเวลานานนานจากวันนั้นที่เราต้องไกลอยู่ตรงนั้นเธอเป็นเช่นไรอยากรู้อยากดูแลใกล้ใกล้เธอในทุกวันแล้วมีระยะทางที่มันกันเราเอาไว้ดูแลตัวเองดีดีนะคนที่อยู่ทางนั้นคนทางนี้ถึงกันมือยังเดิมไม่เคยเปลี่ยนอากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนก่อนหลับฝันหาเธอเงาให้คิดถึงกันเมื่อหนึ่งฉันคิดถึงเธอส่วนคนที่อยู่ทางนี้ไม่ต้องห่วงฉันดูแลตัวเองอย่างดีรอวันวันที่พบกันวันที่ฉันพอได้พบเธอคืนนี้นะครับก็ขอทุกท่านนะครับนอนหลับฝันดีนะครับเอฟก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ทุกท่านมีความสุขได้มากแค่ไหนแต่ว่าในใจเอฟลึกๆก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับมีความสุขมากที่สุดนะครับเพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงเหมือนตัวแทนเองแล้วกันนะครับมอบให้กับทุกท่านเลยนะครับอยากรู้อยากดูแลใกล้ใกล้เธอในทุกวันแล้วมีระยะทางที่มันกันเราเอาไว้ดูแลตัวเองดีดีนะคนที่อยู่ทางนั้นคนทางนี้ยังคิดถึงกันเมื่อยังเดิมไม่เคยเปลี่ยนอากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนก่อนหลับฝันหาเธอเงาให้คิดถึงกันเมื่อหนึ่งฉันคิดถึงเธอส่วนคนที่อยู่ทางนี้ไม่ต้องฉันดูแลตัวเองอย่างดีเพื่อรอวันวันที่พบกันวันที่ฉันพอได้พบเธอวันที่พบกันวันที่ฉันพอได้พบขอบคุณครับผมเพลงนี้ก็เป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะครับก็หวังว่าค่ำคืนนี้นะทุกท่านจะนอนหลับฝันดีนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับ Have a good dream นะครับบ๊ายบาย